คือในช่วงของวิเตสเนี่ยในช่วง10 คืนสุดท้ายเนี่ยหรือว่าครึ่งหลังเนี่ยเขาจะมีกุนูดเนี่ยคือจำเป็นต้องมีไหมหรือไม่จำเป็นหรือเป็นแค่สุนนะหรือวาญิบกุนูดในวิเตสใช่ไหมครับคือเดี๋ยวอธิบายความเรื่องกุนูดให้ฟังสักนิดหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วคำว่ากุนูดเนี่ยในทางภาษามันแปลว่าอัสสุกูตครับแปลว่านิ่งจันอามินนั่งนิ่งๆยืนนิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไม่พูดไม่จานั่นในทางภาษาเนี่ยเขาเรียกว่ากุนูดแปลว่านิ่งแปลว่าไม่พูดไม่จาอยู่เฉยๆแต่ในทางศาสนาคำนี้ถูกนำมาใช้หมายถึงการขอดุอาขอดุอาวิธีการก็คือ1ขอดุอาก่อนที่จะลงไปรุกะเวลาที่อ่านอันฮัมเสร็จอ่านซูเราะห์เสร็จก็ขอดุอาก่อนที่จะลงไปรุกะหรือวิธีที่2ก็คือลงไปรุกะก่อนแล้วก็เงยขึ้นมาเอียติดานแต่ยังไม่ลงสุญูดก็กูนูดซะก่อนก็คือนี่กรณีที่2ขอดุอาซะก่อนแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราก็จะทำกันหลังจากเงยจากรุกะแล้วใช่ไหมที่มาของมันก็คือที่มาของกูนูดก็คือในเหตุที่พวกเรียกับพวกซักวานมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกว่าที่บ้านที่เมืองของเราเนี่ยมีคนที่รับอิสลามเยอะแยะแต่ไม่มีผู้รู้ที่จะไปสอนกุรอานมาร้องขอกับนบีช่วยส่งคนที่รู้เนี่ยไปกับพวกเราหน่อยไปสอนคนที่บ้านเมืองพวกเราหน่อยนบีก็ส่งซอฮาบะห์ที่เป็นกุรเราะห์ครับผมนักท่องจำคือคำว่ากุรเราะห์ไม่ได้หมายความถึงแปลว่านักอ่านเสียงเพราะเสียงสนอครับผมนบีไม่ได้ส่งซอฮาบะห์อ่านเสียงเพราะเสียงสนอไปอ่านครวนให้เขาฟังกันเพลินๆไม่ใช่ครับคำว่ากุรเราะห์ในที่นี้คือซอฮาบะห์ที่อ่านกุรอานแล้วเข้าใจกุรอานครับผมนบีส่งไปกับพวกเรียกับพวกซักวาน70 คนพอไปถึงระหว่างทางเนี่ยพวกนี้ฆ่าตายเกลี้ยงเลย70 คน70 คนไม่เหลือสักคนไม่เหลือครับนบีทราบเรื่องแต่นี่ประเด็นตรงนี้นะก็มีนักวิชาการบางคนเขางัดแงะว่าเอ๊ะแล้วถ้าตายหมดแล้วนบีรู้เรื่องไงอ่ะครับก็ไม่มีใครกลับกับบางคนก็ออกทัศนะนะบอกว่าตายไม่หมดมีบางคนกลับมาบอกนบีก็เอาละเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ต้องใช้สมองพินิจพิจารณาเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้นบีได้รับทราบด้วยวะฮีเพราะงั้นพอนบีรู้เรื่องว่าซอฮาบะห์ของท่าน70 คนถูกฆ่าตายท่านนบีร้องแหละนบีเสียใจครับแล้วนบีก็ทำการกูนูดในละหมาด5 เวลาครับละหมาดฟัดดู5 เวลานะซุบฮีซุฮรีอัสรีมักริบอิชานบีกูนูดทั้ง5 เวลาเพื่อสาบแช่งพวกเรียกับพวกซักวานครับเพราะงั้นอย่างนี้เขาเรียกว่ากูนูดเป็นต้นเหตุต้นเรื่องที่มาของกูนูดนาวาซินหรือกูนูดนาซิละกูนูดเวลาที่เกิดเหตุเพศภัยเกิดภัยพิบัติอะไรต่ออะไรก็คือให้กูนูดทั้ง5 เวลาครับนี่คือสาเหตุเหตุที่มานบีทำการกูนูดอย่างเงี้ยสาบแช่งพวกเรียกพวกซักวานอยู่เป็นเวลา1 เดือนเต็มๆแล้วนบีก็หยุดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอัลกุรอานลงมาบอกให้นบีทราบบอกไลซะละกะมินันอัมริชัยเจ้าไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าแต่อย่างใดเป็นหน้าที่ของอัลลอฮ์ที่จะจัดการกับพวกเหล่านั้นเองนบีก็หยุดแต่นี้พอนบีหยุดกูนูด1 เดือนเนี่ยทุกทั้ง5 เวลาเนี่ยมันมีหะดีษห้อยติ่งมาหน่อยนึงที่มีปัญหาในแวดวงหะดีษที่เขาไปทำความเข้าใจกันเนี่ยที่บอกว่าฟะอัมมาฟิสซุบฮีจริงนบีหยุดกูนูดอย่างเงี้ยสาบแช่งพวกเรียกพวกซักวาน1 เดือนเนี่ยนบีหยุดฟะอัมมาฟิสซุบฮีแต่ในซุโบฮ์เนี่ยยักนูตุฮัตตาฟารักัดดุนยานบียังคงกูนูดต่อไปเรื่อยจนกระทั่งตายจากดุนยานี้ไปเอาละนี่เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในเรื่องของละหมาดซุบใช่นักวิชาการก็หยิบเอาประเด็นนี้มาแล้วก็สืบเสาะนักหะดีษก็สืบเสาะจริงไหมผู้รายงานเป็นใครบรรดาซอฮาบะห์เขาทำกันไหมบรรดาคอลิฟะห์สืบต่อไหมนบีทำต่อหลังจากนั้นจริงไหมเฉพาะซุโบฮ์อย่างเดียวจริงไหมก็ปรากฏว่าหะดีษที่จะยืนยันที่เป็นซอฮีฮ์ชัดๆมันไม่มีครับมันไม่มีซอฮีฮ์ใช่
ครับ อันนี้ต้นเรื่องของกูนูด5 เวลา แล้วก็ ซุบฮ์ กูนูดซุบฮี ครับ แต่นี้เกี่ยวกับเรื่องของกูนูดในละหมาดวิเตรเนี่ย ครับ มันก็มีตัวบทหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนท่านอับบาสหรือสอนท่านฮัสซัน ครับผม หลานชายของท่านเนี่ยให้อ่านกูนูดในวิเตร ครับ อันนี้ แล้ แล้ว วก็ถ้อยสำนวนที่นบีสอนให้กูนูดในวิเตรก็คืออัลลอฮุมมะฮดีนีฟีมันฮะได ครับอ้าวต้นนี้ในวิเตสเหรอ ในวิเตรสิ อ้าวไม่ใช่ในซุปเหรอ นั่นแหละเราถึงตั้งเป็นประเด็นคำถามว่าทำไมถ้านบีทำในกูนูดซุบฮียันตายเนี่ยนบีอ่านต้นไหน ครับ ทำไมถึงต้องมาเอาของกูนูดในวิเตสเอาไปใส่ในซุบฮี ครับ แล้วของซุบฮีเองจริงๆเนี่ยมันไม่มีเหรอ ใช่สิ เพราะเนี่ยที่อ่านกันในซุบฮีนะอัลลอฮุมมะฮดีนีฟีมันฮะไดวะอาฟินีนั่นเป็นเรื่องของกูนูดในวิเตส ครับ เป็นบทที่นบีสอนให้กูนูดในวิเตสไม่ใช่กูนูดในซุโบฮ์ จะเป็นไปได้ไหมว่าเป็นต้นเดียวกัน มันก็ต้องมีคำรายงานอย่าสา ครับ เพราะเรื่องนี้เราสาเอง สาไม่ ไม่ได้ ได้ คือถ้ามีคำรายงานว่านบีอ่านกูนูดในซุบฮีต้นนี้นะแล้วเป็น ผม หะดีษซอฮีฮ์นะอ้าวเราก็จบแล้วเราก็รับ แต่ปรากฏว่ามันไม่มี ไม่มีครับ อย่าไปสาสิ สาไม่ได้ สาไม่ได้ ครับ วันนี้ในกูนูดในละหมาดวิเตสเนี่ยนบีก็สอนให้อ่านดุอากูนูดอย่างเงี้ย ครับ อืม อ่านไปแค่ต้นนี้หรือว่าต้นอื่นมาใส่ได้ด้วยอีก แต่เราก็ยังไม่เคยเจอนะนี่พูดตามตรงว่า เราก็ยังไม่เคยเจอว่าในกูนูดวิเตสเนี่ยนบีอ่านดุอาเพื่อนะขอให้สาบแช่งคนนู้น ครับ ขออะไรที่มีก็คือในกูนูดใน5 เวลา ครับผม อืม ที่เป็นการสับแช่ง ศัตรูของอิสลาม ครับ ครับแต่ในวิเตสมีแค่นี้ ในวิเทศก็มีคำสอนที่นบีสอน ครับ เอาแล้วถ้าเกิดเราจะมาใส่สามารถทำได้ไหม เฮ้ยนี่มาเจาะอะไรมัน หมายถึง ลึกเกิน คือ เหตุ ขอเป็นอะไรนะเกี่ยวกับเรื่องของริสกีขอให้เปิดหนทาง เอา ทาง เถอะ น จะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้กับครอบครัว ให้กับตัวเอง ให้กับพี่น้องมุสลิมหรืออะไรต่ออะไร แต่ว่ามารยาทในการขอเนี่ยไม่ว่าจะขอในละหมาดนอกละหมาดอะไรนะคือขอให้ตัวเองก่อน ำครับ แล้วก็จะขอให้คนอื่นอะไรก็ว่าไป ต้องยกมือไหม หมายถึง ในกุนูด กูนูด ครับ ในวิเตสเนี่ยนะครับ กูนูดต้องยกมือไหมนะเราเห็นวิธีการปฏิบัติที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มซุนนะครับ ที่บางคนก็ไม่ยก และบางคน ก็ยก ก็ยก ผมเคยชี้แจงประเด็นตรงนี้บอกว่าอย่าให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตในกลุ่มซุนนะของเราจนกระทั่งต้องแตกขั้วแตกฟากแตกฝั่งกัน ครับ ทำไมก็เพราะเรื่องนี้เนี่ยมันมีที่มาจากทั้งสองกรณีแหละทั้งยกและก็ไม่ยก ถามว่าที่มาที่ไปของมันเนี่ยเป็นยังไง เราดูอย่างนี้ คือต้นหลักเราต้องพิจารณาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อน ครับผม เพราะอันเนื่องมาจากท่านนบีสั่งไง ซอลลูกามารอไอตูมูนีอุซัลลีพวกเจ้าทั้งหลายจงละหมาดเหมือนอย่างที่เห็นฉันละหมาดนบีสั่งนะ ครับ ตอนนี้พอไปดูต้นเรื่องนบีเนี่ยไม่มีคำรายงานที่ซอฮีฮ์จากนบีว่านบียก ยกครับ แม้แต่ครั้งเดียว ว่านบียก คือไม่มีคำรายงานที่ซอฮีฮ์ที่ถูกต้องจาก ครับ นบีว่านบียกใช่ไหมเพราะงั้นคนที่เขาไม่ยกเขาก็ได้เมื่อไม่มีคำรายงานว่านบียกก็เลยไม่ยก ครับ ส่วนคนที่ยกก็บอกว่ามันมีนะ มีคำรายงานจากท่านอุมารหรืออับดุลลาห์อิบนุอุมารอย่างนี้ ว่านบียก ว่าไม่ใช่ หมายถึงว่าอุมัดยกกับอิบนุอุมัดยก ตัวท่านเองได้ยกมือด้วยในขณะที่ขอดุอาในกูนูดเนี่ย ครับผม เพราะงั้นเมื่อมันมีร่องรอยอย่างนี้เนี่ย เราเองก็ต้องไม่ชี้ฟันธงซ้อไม่ซ้อ ครับ ไม่เราไม่สามารถที่จะฟัน เพราะฟันเป็น ไปโดนซอฮาบะห์ ไม่ใช่ซอฮาบะห์เอาอย่างท่านอุมัรนี่เป็นคอลิฟะห์ ครับ หรืออับดุลลาห์อิบนุอุมัรก็เป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะงั้นเราถือว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเปิด
เปิดกว้าง ครับ เพราะงั้นถ้าจะยกไม่ยกเอาเชิญ แต่ว่าในทางพิจารณาถึงลำดับขั้นของหลักฐานนะดับขั้นของหลักฐานก้าวแรกก็คือเอาจากน นบี บี ก่อน ท่านนบีไม่มีเอาจากคอลีฟะห์ใช่ไหม ครับผม ที่ท่านนบีก็เรียงให้ดูอะลัยกุมบิสุนนะตีวะสุนนะตินคุลาฟาอิรรอชิดีนันมาดียินพวกเจ้าทั้งหลายจงยึดสุนนะของฉัน ครับ และสุนนะของบรรดาคอลีฟะห์ ครับ หรืออย่างถ้อยคำของนบีที่สั่งว่าอิกตาดูบิลลาไดนิมิมบะดี พวกเจ้าทั้งหลายจงตามบุคคลสองคนหลังจากฉันนี่ก็คืออบูบักรกับ กับอุ อุ มั มั ร ร ครับ เพราะงั้นเอาละบรรดานักวิชาการก็บอกว่า เอ๊ะ อันนี้มันจะอยู่ในฮุกกลมที่เรียกว่าเมากุฟอะลาฮุกมินมัรฟัวหรือเปล่า ครับ เนี่ยผมจะชี้แจงเป็น เช่นยังไงอ่ะคือฮะดีษต้นใดก็ตามที่ ครับ สืบไปถึงในระดับซอฮาบะห์เขาเรียกฮะดีษเมากุฟ ครับ ถ้าสืบไปถึงท่านนาบีเขาเรียกฮะดีษมัรฟัว ครับ ปัญหาก็คือเรื่องนี้สืบไปถึงซอฮาบะห์ ถึงท่านอุมัรถึงท่านอิบนุอุมัร ใช่ ปัญหาว่าสืบไปถึงซอฮาบะห์เนี่ย เอ๊ะแล้วมันจะอยู่ในสถานะที่ซอฮาบะห์อ้างอิงการกระทำจากท่านนาบีด้วยหรือเปล่านะ ครับ เพราะถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นเมากูฟอะลาฮุกมินมัรฟัว ครับก็อยู่ที่ซอฮาบะห์แต่ฮุกกลมเนี่ยถึงท่านนบี ถึงท่านนาบีก็พิจารณาว่าเราซอฮาบะห์นี่ เวลาเขาละหมาดเขาก็เรียนรู้วิธีการ จากท่านนบี จากท่านนาบีนะครับ คือเห็นการปฏิบัติ มันก็มีประเด็นพิจารณาอีกแล้วซอฮาบะห์คนอื่นๆล่ะ คือถ้าเห็นนบีซอฮาบะห์คนอื่นๆก็ต้องทำเหมือนกัน ครับ หรือมันเป็นอิจติฮาดเฉพาะของซอฮาบะห์บางท่านบางคนอะไรต่างๆมันก็มีประเด็น แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยอยากจะบอกกับพี่น้องว่า อย่าหยิบเอาประเด็นนี้เพื่อไป เชื่อเฉือนหรือไป ไป ฟันกัน ไปแบ่งเอาเป็นเอาตายอย่าทีเดียว ครับผม อย่าทีเดียว เพราะงั้นอย่างเราเนี่ยเราก็ใครจะยกเชิญ ใครจะไม่ยกเชิญ ครับ หรือพี่น้องจะให้น้ำหนักรอยะห์มัรยุะห์ ครับ อันไหนมีน้ำหนักมากกว่า ไม่มีน้ำหนักมากกว่า ก็เชิญก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่มี แต่ว่า ปัญหา อย่าไปฮุกกลมกันถึงขนาดเอาเป็นเอาตายไอ้คนยกบิดอะห์ไอ้คนยกไม่ได้นะอันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ อย่าไปเข้าใจประเด็นผิด ครับผมเอาในกรณียกแล้วกัน อืม สำหรับคนยกเนี่ย เขาจะยกประมาณนี้ อืม มันจะมีดุอาอยู่ช่วงหนึ่งที่เกิดเป็นดุอาสาบแช่งหรือดุอาที่เราไม่ต้องการเนี่ยความได้ไหม อันนั้นเราอย่าไปสอดแทรกเลยนะฮะอย่าไปสอดแทรก ความคิดของตัวเอง ความคิดของตนเอง ถ้าเอาอย่างนี้ ถ้า ครับ ไม่เอาอย่างนี้ ถ้าเอาบ้างไม่เอาบ้างอย่างนี้ หรือยังไง หรืออย่างนี้ ครับ หรือยังไง เพราะถ้าเกิดเป็นความคิดเนี่ยคือได้หลายอย่าง คืออย่าไปสอดแทรกอย่าไปสอดแทรกเอาเอง ก็คือถ้ายกเนี่ยต้องยกแบบนี้อย่างเดียว ครับ ครับผมคือห้ามทำแบบนี้ แล้วทีนี้ ในกรณีที่ยกหรือไม่ยกถ้าอิหมัมก็อ่านกุนอูตขึ้นมาแล้ว ในช่วงที่เป็นดุอาเนี่ยเราสามารถอามีนได้ไหม อันนี้ก็มีคำรายงานนะในขณะที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดุอาสาบแช่ง ครับ พวกเรียกกับพวกซักวานในละหมาด5 เวลา ครับผม ที่พวกนี้มาเอาซอฮาบะห์ของนบีไปสังหาร70 คนเนี่ยนบีก็ดุอาสาบแช่งซอฮาบะห์ที่อยู่ข้างหลังก็อามีนอามีนแต่ไม่ใช่ตะโกนอามีนลั่นนะครับ ก็คืออามีนค่อยๆคนต่างก็อามีน อย่างนี้ยังมี ครับผม มีคำรายงาน มีคำ ที่ รายงาน ยืนยัน ครับ ก็คือเรื่องของกุนอูตเนี่ยเป็นซุนนะห์ถ้าเกิดไม่อ่านเนี่ยเป็นไรไหม ไม่เป็นไร ครับ จะเป็นเฉพาะ15 คืนหลังหรือเฉพาะ10 คืนหลังจำกัดไหม ไม่ได้มีข้อเจาะจงว่าจะต้องกี่คืน ครับ ว่า10 คืนหรือคืนเฉพาะคืนเลขขี้เท่านั้นอะไรนั้นไม่มีข้อเจาะจง ก็คือจะอ่านหรือไม่อ่านก็ได้ ก็ได้เป็นสุนนะห์ ครับผม นี่ก็คือเรื่องของกุนอูต ครับ